5, 4, 3, 2 ดนตรีให้อะไรกับชีวิตคุณความหมายบอกเธอบอกกับฉันควรตั้งความหวังไปถึงเมื่อไรบอกเธอบอกความสุขนอกจากนี้ดนตรียังมอบสิ่งมหัศจรรย์ให้กับชีวิตของคุณคืออะไรไปติดตามกันได้เลยครับดนตรีคือเสียงและโครงสร้างที่จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบแบบแผนซึ่งมนุษย์ใช้ประกอบกิจกรรมศิลปะที่เกี่ยวข้องกับเสียงดนตรีสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นโดยมนุษย์ที่รู้จักการสร้างเครื่องดนตรีง่ายๆจากธรรมชาติรอบข้างคือเริ่มจากการปรบมือผิวปากเคาะหินหรือนำกิ่งไม้มาตีกันซึ่งต่อมาได้มีการสร้างเครื่องดนตรีที่มีรูปทรงลักษณะต่างๆที่แตกต่างกันไปในแต่ละชนชาติโดยมีการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมและลักษณะเครื่องดนตรีของชนชาติต่างๆในศตวรรษที่ 12 มนุษย์เราเริ่มรู้จักการใช้เสียงต่างๆมาประสานกันอย่างง่ายๆเสียงดนตรีมีองค์ประกอบสำคัญคือเสียงระดับเสียงสีสันของเสียงทำนองเสียงประสานและจังหวะรูปแบบดนตรีนั้นแสดงออกมาในด้านระดับเสียงท่วงทำนองเสียงประสานจังหวะและคุณภาพเสียงดนตรีจึงจัดเป็นสิ่งหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราทุกคนปัจจุบันได้มีการนำเสียงดนตรีมาใช้ในการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ทั้งในด้านการศึกษาโดยการนำเสียงดนตรีมาใช้ประกอบในการสอนแบบสร้างสรรค์ทางศิลปะผลปรากฏว่าเสียงดนตรีสามารถส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์เสริมสร้างความคิดจินตนาการช่วยกระตุ้นให้มีการแสดงออกในทางสร้างสรรค์ในด้านสังคมสามารถพัฒนาศักยภาพได้โดยการใช้เสียงดนตรีเพื่อสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆให้ดูศักดิ์สิทธิ์เคร่งขรึมน่าเชื่อถือหรือสื่ออารมณ์ความรู้สึกที่ร่าเริงเบิกบานสนุกสนานในงานเลี้ยงสังสรรค์และฉลองต่างๆในด้านกีฬาโดยการใช้ดนตรีประกอบกิจกรรมกีฬาเช่นยิมนาสติกกิจกรรมเข้าจังหวะการเต้นแอโรบิกด้านชีวจิตโดยการใช้เสียงดนตรีปรับนิสัยก้าวร้าวของมนุษย์รักษาโรคสมาธิสั้นโดยเฉพาะกับเด็กจึงทำให้มีสมาธิยาวขึ้นอ่อนโยนขึ้นด้านการแพทย์โดยการใช้เสียงดนตรีกระตุ้นทารกในครรภ์มารดาผลปรากฏว่าเด็กมีปฏิกิริยาตอบรับกับเสียงเพลงทั้งด้านพฤติกรรมและร่างกายที่ดีเสียงเพลงที่นุ่มนวลจะทำให้เด็กมีอาการสงบเงียบร่างกายเจริญเติบโตขึ้นและยังช่วยให้ระบบหายใจและระบบย่อยอาหารดีขึ้นมีงานวิจัยหลายฉบับได้กล่าวถึงเรื่องการนำเสียงดนตรีที่มีความเหมาะสมจะช่วยในด้านสมองที่ดีต่อเนื่องยาวนานจนกระทั่งเข้าสู่วัยผู้ใหญ่
แต่ถ้ามีการใช้เสียงดนตรีที่มีความดังเกินไปก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสมองได้มนุษย์ต่างจากสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นๆตรงที่มนุษย์รู้จักที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับตนเองเลือกที่จะพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาหากเราต้องการพัฒนาตนเองควบคู่ไปกับความบันเทิงและการผ่อนคลายเสียงดนตรีเป็นทางเลือกหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจและสามารถนำความบันเทิงมาพัฒนาสมองและการเรียนรู้ได้อีกทางหนึ่งThe music playing on for only two, so close together. And when I'm with you, so close to feeling alive. A life goes by, romantic dreams must die. So I bid my